เหตุดับแห่งทุกข์ที่ตรัสไว้โดยอเนกปริยายเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอุปธิทั้งหลายนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งวิญญาณนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งผัสสะนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งเวทนาทั้งหลายนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอุปทานนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอารัมภะทั้งหลายคือความเกาะเกี่ยวทั้งหลายนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอาหารทั้งหลายนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอินชิตะทั้งหลายหรือความหวั่นไหวนั่นเองความมีพร้อมแห่งทุกข์จึงไม่มีนี้เป็นอนุปัสสนาหนึ่งลักษณะการแห่งการรู้อริยสัจและการสิ้นอาสวะจบพรหมจรรย์มหาราชภิกขุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่ได้อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอก็น้อมจิตไปเฉพาะต่ออาสวะขยายานเธอย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และรู้ชัดตามเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งอาสวะนี้ความดับไม่เหลือแห่งอาสวะนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาสวะดังนี้เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะครั้นจิตหลุดพ้นแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วเธอรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนห้วงน้ำใสที่ไหลเขาไม่ขุ่นมัวคนมีจักขุดียืนอยู่บนฝั่งในที่นั้นเขาจะเห็นหอยต่างๆบ้างกรวดและหินบ้างฝูงปลาบ้างอันหยุดอยู่และว่ายไปในห้วงน้ำนั้นเขาจะสำเนียกใจอย่างนี้ว่าห้วงน้ำนี้ใสไม่ขุ่นเลยหอยก้อนกรวดปลาทั้งหลายเหล่านี้หยุดอยู่บ้างว่ายไปบ้างในห้วงน้ำนั้นข้อนี้เป็นฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และรู้ชัดตามเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งอาสวะนี้ความดับไม่เหลือแห่งอาสวะนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาสวะดังนี้เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะครั้นจิตหลุดพ้นแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วเธอรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ฉันนั้นเหมือนกันลักษณะของความดับแห่งทุกข์ภักขุนะเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งผัสสะยตนะทั้งหลาย6ประการนั้นนั่นแหละจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แลลักษณะของความดับแห่งทุกข์อีกปริยายหนึ่งภิกขุก็เท่าว่าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดด้วยย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วยและทั้งย่อมไม่มีใจฝังลงไปในสิ่งใดด้วยในการใดในการนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณได้เลยเมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้วการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แลลักษณะของความดับแห่งทุกข์อีกปริยายหนึ่งภิกขุทั้งหลายก็เท่าว่าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดด้วยย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วยและทั้งย่อมไม่มีใจฝังลงไปในสิ่งใดด้วยในการใดในการนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณได้เลยเมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้วเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ย่อมไม่มีเมื่อเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ไม่มีการมาการไปย่อมไม่มีเมื่อการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการบังเกิดย่อมไม่มีเมื่อการเคลื่อนและการบังเกิดไม่มีชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายต่อไปจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แลลักษณะของความดับแห่งทุกข์อีกปริยายหนึ่งภิกขุทั้งหลายก็เท่าว่าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดด้วยย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วยและทั้งย่อมไม่มีใจฝังลงไปในสิ่งใดด้วยในการใดในการนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณได้เลยเมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้วความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีเมื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มีชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายต่อไปจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล